ท้ายทุ่งนาอันห่างไกลความเจริญที่ซึ่งแสงไฟจากหมู่บ้านส่องไปไม่ถึงมีเพียงความมืดและดงข้าวที่พลิ้วไหวราวกับเกลียวคลื่นในยามค่ำคืนท่ามกลางความเวิ้งว้างนั้นมีหุ่นไล่กาเก่าๆตัวหนึ่งปักตระหง่านอยู่มันสวมหมวกสารขาดรุ่งริ่งเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตเปื้อนโคลนและมีหัวที่ทำจากกระสอบป่านเก่าๆแต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่เคยรู้เลยก็คือใต้พื้นดินที่หุ่นไล่กาตัวนั้นเหยียบย่ำอยู่มีร่างที่ไร้วิญญาณของชายคนหนึ่งถูกฝังอยู่ร่างของไม้ชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ที่ถูกฝังกลบพร้อมกับความแค้นที่ไม่มีวันดับไม้อุทิศทั้งชีวิตเพื่อดูแลพลอยหญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจและกฤษเพื่อนรักที่เขากอดคอร่วมสาบานมาตั้งแต่เด็กแต่ความซื่อสัตย์ของไม้กลับกลายเป็นความโง่เขลาในสายตาของคนทรยศพลอยและกฤษแอบลักลอบได้เสียกันและเพื่อหวังจะครอบครองที่ดินผืนงามของไม้ทั้งสองจึงวางแผนลวงเขามาที่ท้ายทุ่งแห่งนี้ในคืนที่ฝนตกหนักกฤษใช้จอบสับที่ท้ายทอยของไม้จนล้มลงส่วนพลอยผู้หญิงที่เขาปูทางชีวิตให้กลับเป็นคนใช้มีดแหลมแทงซ้ำเข้าที่ขั้วหัวใจอย่างไร้ความปราณีก่อนที่สติสุดท้ายจะดับลงไม้จ้องมองใบหน้าของคนทั้งสองเลือดสีสดไหลซึมลงสู่ผืนดินอาบย้อมโคนเสาของหุ่นไล่กาเก่าๆที่ตั้งอยู่ตรงนั้นกูจะไม่ไปไหนกูจะขอสาปแช่งพวกมึงทุกหยาดหยดเลือดของกูจะตามจองล้างจองผลาญพวกมึงนั่นคือคำสาบานสุดท้ายในใจก่อนที่ร่างของไม้จะถูกโยนลงหลุมและกลบฝังอย่างเงียบเชียบเวลาผ่านไป7 วันที่วิญญาณอาฆาตไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดความแค้นที่อัดอั้นทะลักจุดเดือดเลือดและน้ำเหลืองที่ซึมซาบเข้าสู่รากไม้และเศษฟางได้ดึงดูดดวงวิญญาณของไม้ให้พุ่งเข้าสิงสู่ในหุ่นไล่กาเหนือหลุมศพในคืนเดือนดับกระสอบป่านที่เคยเป็นเพียงหัวของหุ่นไล่กาเริ่มบิดเบี้ยวรอยขาดที่เคยเป็นรอยยิ้มฉีกกว้างขึ้นจนถึงใบหูดวงตาที่เคยว่างเปล่ากลับมีแสงสีแดงฉานสว่างวาบขึ้นมาท่ามกลางความมืดแขนไม้ไผ่ที่แห้งกรอบบัดนี้งอกเงยเป็นกรงเล็บแหลมคมหุ่นไล่กาค่อยๆดึงตัวเองหลุดออกจากเสาไม้ที่ปักตรึงไว้มันกระโดดลงสู่พื้นดินอย่างเชื่องช้าก้าวเตาะแตะก่อนจะเริ่มออกเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านของคนทรยศณบ้านไม้หลังใหญ่พลอยและกฤษกำลังดื่มฉลองกับความร่ำรวยที่เพิ่งปล้นมาได้เสียงหัวเราะร่วนของทั้งคู่ดังก้องไปทั่วบ้านโดยไม่รู้เลยว่ามัจจุราชแห่งท้องทุ่งกำลังยืนอยู่หน้าประตูเสียงอะไรวะกฤษบ่นพึมพำด้วยความรำคาญเขาวางแก้วเหล้าลงแล้วเดินโซเซไปที่ประตูเมื่อเขากระชากประตูออกสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ลมหนาวแต่เป็นร่างสูงใหญ่กลิ่นเหม็นเน่าของซากศพและโคลนตมคลุ้งเตะจมูกมึงไอ้ไม้กฤษเบิกตากว้างด้วยความสยดสยองแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ร้องขอชีวิตกรงเล็บไม้ไผ่ที่อาบไปด้วยดินโคลนแทงทะลุกลางอกของกฤษอย่างรวดเร็วและรุนแรงหุ่นไล่กาอาถรรพ์กระชากหัวใจที่เต้นตุบๆของเพื่อนทรยศออกมาขยี้จนแหลกคามือเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วกำแพงร่างของกฤษทรุดลงไปกองกับพื้นชักกระตุกและสิ้นใจอย่างน่าอนาถพลอยที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกรีดร้องสุดเสียงเธอพยายามจะวิ่งออกทางหน้าต่างแต่หุ่นไล่กากระโดดเข้าขวางไว้ร่างกระสอบป่านที่ชุ่มไปด้วยเลือดของกฤษค่อยๆก้าวเข้ามาหาหญิงสาวที่มันเคยรักที่สุดไม่ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจปล่อยฉันไปเถอะนะพลอยยกมือไหว้ปลกๆร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดแต่ในดวงตาสีแดงฉานคู่นั้นไม่มีคำว่าให้อภัยอีกต่อไปหุ่นไล่กายื่นมืออันหยาบกร้ามบีบเข้าที่คอของพลอยยกตัวเธอขึ้นจนลอยเหนือพื้นเสียงแหบพร่าคล้ายเสียงลมลอดผ่านช่องไม้ไผ่ดังออกมาจากปากกระสอบที่ฉีกขาดใจของมึงมันสกปรกเกินไปกูจะเอาฟางยัดใส่ให้มึงเองเช้าวันรุ่งขึ้น
ชาวบ้านที่เดินผ่านท้ายทุ่งนาต่างต้องตกตะลึงกับภาพที่สยดสยองที่สุดในชีวิตณจุดที่เคยมีหุ่นไล่กาตัวเก่าปักอยู่บัดนี้กลับมีร่างของมนุษย์2 คนพลอยและกฤษถูกจับมัดขึงพรืดติดกับไม้กางเขนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลเหวอะหวะดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีดและที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือปากของทั้งสองถูกยัดฟางแห้งจนแน่นทะลักออกมาส่วนหุ่นไล่กาตัวเก่านั้นมันยังคงยืนอยู่ตรงนั้นสวมหมวกใบเก่าเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือดแขน2 ข้างกางรับสายลมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือบนใบหน้ากระสอบป่านที่ว่างเปล่ารอยขาดนั้นดูคล้ายกับว่ามันกำลังฉีกยิ้มอย่างพึงพอใจและมันจะยืนเฝ้าทุ่งนาแห่งนี้ตลอดกาล